สวัสดีทุกท่านนะคะ ขออนุญาตเริ่มต้นไลฟ์นะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ6กุมภาพันธ์2565นะคะ วันนี้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องไส้กรอกนะคะคำถามเดิมนะคะ วันนี้ท่านใดเข้ามานะคะ ช่วยพิมพ์บอกหมอหน่อยค่ะ เสียงชัดไหมคะสมมุติเลยว่าชัดแล้วกันนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะหมอมีแขกรับเชิญหลายท่านนะคะ ก็ขออนุญาตแนะนำแขกรับเชิญใหม่นะคะ โอเคพี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเชิญพี่นกแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ โอเคแหมวันนี้รู้สึกยินดีมากนะคะ ที่ได้มาเป็นแขกรับเชิญในเขาเรียกอะไร Facebook Live ที่ยิ่งใหญ่ หัวไตให้คำตอบค่ะ ก็แพทย์หญิงดวงกมลวงศ์สวัสดิ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อหมอนกนะคะ ก็ตอนนี้เป็นอายุรแพทย์โรคไตอยู่ที่โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ก็โชคดีเป็นเพื่อนคุณหมอกัญญมลหมอไตให้คำตอบที่มีความรู้ความสามารถนะคะคุณหมอเลยชวนมาคุยค่ะวันนี้ค่ะ ก็นี่นะคะหลายๆท่านสงสัยใช่ไหมคะว่าบ่อไตทำไมพูดอยู่คนเดียวนะคะ ก็ไปจับตัวมาได้หนึ่งท่านนะคะ ยินดีมากๆค่ะขออนุญาตเชิญทีมท่านอื่นนะคะพี่อ้อนะคะอิงค่ะแพทค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก็พี่อ้อนะคะพี่พยาบาลค่ะส่วนอิงกับแพทนะคะเป็นนักกำหนดอาหารนะคะ เดี๋ยววันนี้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องไส้กรอกเนาะที่มีข่าวอยู่นะคะ ก็ขออนุญาตเริ่มจากอิงแล้วกันเนาะให้อิงช่วยเล่าเหตุการณ์แล้วก็ความรู้ให้ฟังหน่อยค่ะว่ามันมีข้อน่าสนใจยังไงบ้างนะคะค่ะสวัสดีค่ะ ก็คือว่ามีสไลด์ใช่ไหมคะวันนี้ที่อันนี้มาปุ๊บจ้ะอิงให้หมอโชว์สไลด์เลยนะคะหรือว่าค่ะได้ค่ะโอเคจ้ะค่ะก็คืออันนี้ก่อนที่เราจะไปเหมือนกับจากข่าวที่เป็นประเด็นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาทำความรู้จักก่อนค่ะว่าคำว่าไส้กรอกเนี่ยมันหมายความว่าอะไรบ้างไส้กรอกอะค่ะมันก็คือผลิตภัณฑ์ของเนื้อสัตว์อย่างหนึ่งที่ว่าเราเอาเนื้อสัตว์อะค่ะมาแปรรูปก็จะมีการใช้กับเป็นวิธีการหนึ่งที่จะถนอมอาหารให้ไส้กรอกให้ตัวของเนื้อสัตว์อะค่ะอยู่ได้นานขึ้นโดยการที่ทำให้เอามาปั่นรวมกับไขมันหรือว่าเติมเกลือเติมเครื่องเทศลงไปให้มันอยู่ได้นานๆขึ้นนะคะมันก็เลยเป็นวิธีถนอมอาหารที่มีมาดั้งเดิมอะค่ะมาแล้วก็จะมีทั้งในยุโรปแล้วก็ในเอเชียเนี่ยก็มีวิธีการถนอมอาหารแบบนี้เกิดขึ้นค่ะโดยการที่ว่าเขาจะเอาเนื้อสัตว์เนี่ยค่ะมาบดค่ะแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือด้วยเครื่องเทศค่ะแล้วก็กรอกเข้ากลับไปใส่ในไส้ของสัตว์ทันทีอีกทีนึงอะค่ะก็ในไส้ของหมูหรือไส้ของวัวอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นไส้ของสัตว์ทีนี้เนี่ยพอหลังจากบางชาติใช้เป็นแพะหรือแกะด้วยซ้ำอะค่ะพอมากรอกเสร็จแล้วเนี่ยก็คือปั่นรวมกับอย่างที่บอกว่าทำให้เกิดเจลขึ้นมาใช่ไหมคะเกิดเจลขึ้นมาเนี่ยที่เนี้ยก็คือเอาเนื้อสัตว์มาบดกับไขมันเป็นเกิดเจลปุ๊บแล้วเขาก็เอาไส้กรอกที่ได้เนี่ยค่ะจะมี3แบบด้วยกันค่ะคือแบบสดแบบสุกแล้วก็แบบแห้งค่ะถ้าแบ่งเป็นใหญ่ๆกันโอเคจ้ะเดี๋ยวหมอโอเคค่ะไส้กรอกสดนะคะอันแรกก็คือไส้กรอกสดค่ะไส้กรอกสดก็คือทำมาจากเนื้อสัตว์ที่เป็นเนื้อสดหรือว่าเป็นเนื้อแช่แข็งเอามาบดกันค่ะแล้วก็เอามาก่อนรับประทานเนี่ยต้องปรุงสุกให้เหมือนเอามาปรุงสุกเอามาลวกเอามานึ่งอีกทีหนึ่งก่อนนะคะเช่นไส้กรอกอีสานที่บ้านเราก็ใช้ถ้าเป็นของทางฝรั่งก็จะเป็นพวกบาร์ทเวิร์ดหรืออะไรเงี้ยก็คือเป็นชนิดของไส้กรอกเหมือนกันอันนี้คือถ้าเราไปห้างเนี่ยก็จะเห็นไส้กรอกหลากหลายแบบค่ะต่อไปเลยค่ะต่อมาคือไส้กรอกสุกค่ะไส้กรอกสุกเนี่ยก็คือเอาอย่างที่บอกว่าเอาเนื้อสัตว์เนี่ยมาบดกับไขมันค่ะบดจะมีมันค่อนข้างเยอะค่ะแล้วก็พอลักษณะของเนื้อเนี่ยก็คืออย่างไส้กรอกสดเนี่ยจะเห็นว่ามันมีชิ้นของเนื้อชิ้นของแฮมชิ้นของหมูอยู่ในตัวของไส้กรอกบ้างค่ะแต่ถ้าไส้กรอกสุดอันเนี้ยเนื้อจะเนียนขึ้นค่ะอันเนี้ยเขาต้องผ่านการนึ่งมาก่อนค่ะก็เลยทำให้สามารถที่รับประทานได้ทันทีค่ะเช่นพวกของโบโรนาไส้กรอกเวียนนาที่เป็นไส้กรอกหนังกรอบอะค่ะหรือเป็นไส้กรอกแฟรงก์เฟิร์ตก็ไส้กรอกที่ขายอยู่ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะส่วนมากก็จะเป็นไส้กรอกสุกที่เราอาจจะเข้าเวฟนิดหน่อยที่เพื่อคลายเย็นนะคะแล้วก็สามารถรับประทานได้เลยจ้ะโอเคนี้ค่ะแล้วก็ไส้กรอกแห้งค่ะไส้กรอกแห้งไส้กรอกกึ่งแห้งก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นการถนอมอาหารใช่ไหมคะพวกนั้นเนี่ยเขาใช้วิธีการลวกหรือการเก็บไว้ที่เย็นหรือว่าเอามาตากผึ่งเอาไว้ให้มันไส้ของสัตว์มันแห้ง
แห้งไปหน่อยอะค่ะแล้วก็แต่อันเนี้ยก็คือเห็นเลยว่าแห้งมากก็คือจะเป็นเนื้อสัตว์ที่ผ่านกระบวนการอาจจะปั่นหรืออะไรแล้วแต่ปรุงรสมาแล้วก็กรอกเข้าไปในไส้เหมือนเดิมค่ะแล้วเขาก็จะไปผึ่งให้แห้งค่ะด้วยแสงแดดอันเนี้ยก็จะเก็บไว้ได้นานที่อุณหภูมิห้องไม่จำเป็นต้องแช่เย็นค่ะไม่จำเป็นต้องแช่ในตู้เย็นแช่แข็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถเก็บไว้ได้ค่ะแต่ว่าอันเนี้ยถ้าจะทานเนี่ยต้องระวังนิดนึงว่าอาจจะมีเรื่องของเชื้อราอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ อันนี้ที่เราเห็นกันอยู่ทั่วไปก็จะเป็นพวกของทางของฝรั่งก็จะเป็นเปปเปอโรนีซาลามี่ก็จะออกเปรี้ยวนิดๆนะคะหรือว่าที่เราเห็นกันอยู่ตามบ้านเราทั่วไปก็คือกุนเชียงอย่างนี้ก็เป็นไส้กรอกอีกประเภทหนึ่งค่ะทีนี้จะมีไส้กรอกอีกแบบหนึ่งก็คือไส้กรอกที่ไม่มีการอัดเส้นก็คืออาจจะเหมือนกับว่าเอามาใช้นึ่งเลยก็ได้แล้วก็ที่สำคัญคือเนี่ยไส้กรอกชนิดเนี้ยไม่ได้อยู่ในไส้ของสัตว์ค่ะอาจจะอยู่ในพวกของใบตองหรือพลาสติกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นพวกของหมูยอเนื้อแฮมเบอร์เกอร์ที่เป็นเหมือนกับเนื้อบดอะค่ะที่เขามาปั้นเป็นก้อนอีกอย่างเงี้ยค่ะแล้วเช่นนี้ก็จะเป็นของทางฝรั่งไปก็จะเป็นไส้กรอกที่ไม่ได้เกิดการอัดเส้นหรือกรอกเข้าไปในไส้ค่ะอันนี้ก็เป็นประเภทหนึ่งของไส้กรอกเหมือนกันค่ะค่ะอย่างที่บอกว่าเมื่อแต่ก่อนนะคะก็คือไส้กรอกมันเป็นวิธีการถนอมอาหารค่ะแต่ว่าทีนี้ด้วยอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมอาหารเข้ามาเนี่ยก็จะเกิดการใช้วัตถุกันเสียที่ใส่เข้าไปเพื่อในการเก็บยืดอายุการเก็บรักษาค่ะแล้วก็ทำปรับปรุงเนื้อสัมผัสของลักษณะไส้กรอกเนี่ยให้มีความอุ้มน้ำชุ่มน้ำมีความน่ากินชุ่มฉ่ำมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีการใช้เหมือนกันรวมถึงตอนนี้ค่ะประเภทบางไส้กรอกบางประเภทอะค่ะจะใช้ตัวของไส้เทียมอะค่ะที่ทำมาจากพวกของเจลาตินของสัตว์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมาใช้แทนไส้ด้วยก็ได้เพราะว่ากระบวนการที่ล้างไส้เนี่ยค่ะมันก็จะค่อนข้างที่ใช้เวลาแล้วก็ใช้ทรัพยากรค่อนข้างมากบางที่เขาก็จะใช้เป็นเหมือนกับว่าเป็นหนังเทียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาใช้ด้วยก็มีเหมือนกันซึ่งหนังเทียมพวกนั้นเป็นเซลลูโลสสามารถทานได้ค่ะย่อยได้แล้วก็วัตถุกันเสียที่ใช้ก็จะมีพวกของโซเดียมไนไตรท์โซเดียมไนเตรตโพแทสเซียมไนไตรท์โพแทสเซียมไนเตรตแล้วก็พวกโมโนโซเดียมไฮโดรเจนฟอสเฟตพวกนี้ค่ะจะเป็นชื่อสารเคมีที่ใช้เป็นวัตถุกันเสียเป็นวัตถุเจือปนอาหารที่รับประทานได้ค่ะก็ใส่เพื่อปรับปรุงเนื้อสัมผัสของอาหารค่ะโอเคค่ะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะเวลาที่เรารับประทานนะคะไส้กรอกค่ะนอกจากหนึ่งก็คือระวังเรื่องของตัวของสารพริกต้องพลิกฉลากดูก่อนค่ะว่าฉลากเนี่ยมีอย.หรือเปล่าถึงแม้ว่าโอเคมีอย.มีโรงงานผลิตที่ดูได้มาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่จะบอกว่าไส้กรอกอันนี้เนี่ยเราควรจะเลือกรับประทานอันที่สองคือต้องดูสีค่ะดูสีแล้วก็ดูลักษณะเนื้อสัมผัสของมันว่ามันสีจัดเกินไปหรือเปล่าสีเข้มเกินไปหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะทำให้เราเลือกซื้อไส้กรอกได้อย่างเหมือนกับปลอดภัยขึ้นมาค่ะเหมือนกันเป็นการสกรีนก่อนดูวันเดือนปีที่หมดอายุหรืออะไรอย่างนี้ด้วยแต่ว่าการรับประทานไส้กรอกในผู้ป่วยโรคไตค่ะจะต้องระวังหนึ่งก็คือเรื่องของเกลือค่ะอย่างที่บอกว่าไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกในรูปแบบไหนการใช้เกลือเข้ามาเพื่อปรับปรุงหรือถนอมอาหารนะคะมีผลแน่ๆกับผู้ป่วยโรคไตค่ะสองก็คือตัวของฟอสฟอรัสที่จะได้จากมาเป็นผลพวงเพราะว่าจะใส่สารปรุงแต่งวัตถุเจือปนอาหารที่เป็นตัวของสารประกอบฟอสเฟตนะคะค่อนข้างมากทำให้ฟอสฟอรัสในเลือดอาจจะสูงขึ้นได้เหมือนกันค่ะอันนี้คือผู้ป่วยโรคไตนอกจากต้องระวังเรื่องของวัตถุเจือปนอาหารหรือว่าคุณภาพของมาตรฐานของอาหารแล้วเนี่ยยังต้องระวังพวกเครื่องปรุงต่างๆด้วยค่ะโอเคค่ะพูดหมดเลยนะคะมีใครเสริมไหมคะ อ๋อฟังเพลินเลยนะคะโอเคให้อิงตอบต่อแล้วกันนะคะไหนๆอิงมาแล้วค่ะอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเสริมนิดนึงก็ได้ค่ะก็จริงๆก็จะบอกว่ามันก็เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรภูมิปัญญาเนาะของคนโบราณที่เขาต้องกักเก็บอาหารเพราะฉะนั้นก็มันคือที่มาว่าไอ้พวกเนื้อสัตว์พวกนี้มันอยู่ได้ไม่นานนะคะเพราะนั้นมันก็เลยมีการแปรรูปมันก็จะเห็นได้ว่าก็สิ่งที่มันช่วยทำให้มีความคงทนก็คือความเค็มที่มันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะก็เพราะฉะนั้นอาหารพวกนี้มันถึงได้ต้องใส่เกลือใส่อะไรก็เหมือนกับเราที่เราต้องหมักเนื้อหรือว่าหมักปลานะไม่ว่าจะเป็นอาหารพื้นบ้านเราเนาะปลาร้าทั้งหลายก็ต้องมีเกลือเป็นองค์ประกอบอันนี้ก็เป็นที่มาหนึ่งก็ไส้กรอกก็เป็นอย่างหนึ่งที่มันเป็นส่วนหนึ่งที่เขาต้องใช้เกลือแล้วก็สารอื่นๆสารกันเสียที่เข้ามาเพิ่มเติมอย่างที่น้องอิงได้พูดไปอะค่ะไอโพแทสเซียมไนเตรตหรืออะไรนี่จริงๆภาษาชาวบ้านเราก็คือไอพวกดินประสิวถ้าเกิดว่าพูดง่ายๆก็คือใช้ดินประสิวพวกนี้มาเป็นตัวช่วยหมักนะคะที่ทำให้มันแบบมีความคงรูปคงทนแล้วก็ส่วนพวกนี้มันจะมีส่วนเสริมทำให้เกิดสีให้เนื้อสัตว์มันคงสีที่สวยงามนะคะก็อันนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่พอจะบอกได้ว่า
ที่น้องอิงบอกว่าให้เวลาจะเลือกต้องดูสีดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะและยิ่งสีสดก็แปลว่าอาจจะถูกได้รับสารพวกนี้เติมมากขึ้นนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นส่วนประกอบหนึ่งที่อาจจะว่าเอาไว้สังเกตหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นภูมิปัญญาของคนโบราณเนาะที่จัดหาหรือว่าจัดทำมาค่ะก็อาจจะเพิ่มในส่วนแค่ตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นมันถึงไปมีความสำคัญว่าของพวกนี้มันถูกเปลี่ยนรูปเปลี่ยนทำให้เกิดการคงทนเพราะฉะนั้นคงทนได้มันก็มีการเติมแต่ไอสารที่เขาเติมเนี่ยถ้าเติมไม่ว่าจะเติมมากเติมน้อยตอนนี้ตอนนี้ก็มามีปัญหากับไตเราในระดับหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คงเป็นที่มาที่เราต้องมาคุยกันวันนี้ใช่ไหมคะใช่เลย ค่ะ ใช่เลยค่ะขอเสริมนิดนึงสิ่งที่คุณหมอพูดว่าความการที่เราเติมเข้าไปมันก็มาพร้อมกับโซเดียมแล้วก็ความเค็มเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะบอกว่ามันเป็นของที่ต้องห้ามสำหรับคนเป็นโรคไตหรือว่าคนที่มีความดันขึ้นความดันสูงเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นการที่เราจะเลือกพิจารณาในการรับประทานเนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึงตรงนี้วันนี้ก็เลยเป็นที่มาเหมือนอย่างที่คุณหมอดวงกมลพูดอะค่ะว่าเราถึงต้องมาคุยกันว่าแล้วไส้กรอกมันมีผลอะไรต่อกับโรคไตของเราอะค่ะค่ะเพราะถ้าจริงๆหลายคนน่ะจะถามบ่อยว่ากินได้ไหมคนไข้ไตเรานะคะเพราะว่าหลายคนน่ะจะรู้สึกว่าบางยี่ห้อมันไม่ได้เค็มนะแต่ว่าโดยกระบวนการผลิตอะค่ะคือมันมีการเติมเกลือเติมเครื่องปรุงอะไรไปเยอะมันมีการสมดุลด้วยน้ำตาลผงปรุงรสอะไรต่างๆให้รสชาติมันออกมากลมกล่อมไม่ได้เค็มแบบเค็มปี๊ดจนเรารู้สึกเราก็เวลากินเราก็จะรู้สึกว่าไม่เห็นเค็มเลยเพราะว่ามันมีการทำให้รสชาติกลมกล่อมตัดเค็มด้วยน้ำตาลด้วยอะไรต่างๆแล้วฉะนั้นต่อให้เราไม่จิ้มซอสการกินไส้กรอกฮอทดอกกุนเชียงคนไข้ไตเราก็ยังคงต้องระวังอยู่ถึงเราจะไม่รู้สึกว่ามันเค็มก็ตามโดยกระบวนการผลิตมีการเติมเครื่องปรุงพวกนี้เยอะอยู่แล้วค่ะค่ะโอเค ใช่ค่ะก็จบลงไปนะคะเรื่องไส้กรอกเดี๋ยวขออนุญาตตอบคำถามใน LINE Official ต่อเลยนะคะ ก็เดี๋ยวดูตามที่อยู่ใน LINE Official กันนะคะท่านแรกค่ะคุณแดงนะคะถามว่าสวัสดีค่ะคุณหมอมีวิธีอะไรบ้างหรือเปล่าที่ทำให้ค่าไตเพิ่มนะคะอาหารเสริมที่มีขายอยู่เราทานได้หรือเปล่าเวลาไปหาคุณหมอแล้วเราก็จะถามว่าสามารถทานอาหารเสริมได้หรือเปล่าก็ไม่กล้าถามนะคะไม่กล้าสั่งมาทานบอกว่าไม่ใช่สมุนไพรเป็นจุดๆสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยโฆษณากันอยู่ทุกวันอันนี้คือคอมเมนต์ที่ไปเด้งให้ดูนะคะอันนี้ถามอาจารย์ดวงกมลก็ได้ค่ะมีอาหารเสริมอะไรบำรุงไตเราไหมคะคือถ้าถามตอนนี้นะคะอาหารเสริมในท้องตลาดแล้วก็ที่โฆษณาเยอะมากเนาะเพราะฉะนั้นมันมีความหลากหลายมากเราไม่รู้หรอกค่ะแต่ถ้าถามว่าอาหารเสริมที่จะเอามาบำรุงไตจริงๆเนี่ยคงไม่มีอะไรเป็นผลิตภัณฑ์ที่ชัดเจนแต่แล้วยิ่งถ้าเป็นอาหารที่เป็นแปรรูปมาแล้วเนี่ยจะบอกว่าเป็นตัวเสริมเนี่ยก็คงจะลำบากว่าจะตอบไปว่าเขามีประโยชน์จริงเพราะว่าในทางการแพทย์เราเนี่ยเราก็ไม่ได้นำในส่วนนี้มาช่วยลดการเสื่อมของไตหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะแนะนำอาหารธรรมชาติเนาะที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันหรือที่เราปรุงอาหารในชีวิตประจำวันมากกว่าถ้าจะเป็นพูดเรื่องอ่างก็จริงๆอาหารที่ดีที่สุดก็คืออาหารที่มาจากธรรมชาติอากาศการออกกำลังที่ดี3 อในส่วนใหญ่ที่รู้กันมากกว่าค่ะเพราะนั้นถ้าจะให้ฟันธงว่ามีอาหารเสริมตัวไหนที่เขาโฆษณาณตอนนี้ค่ะก็ต้องเรียนตรงๆว่าณตอนนี้ไม่ได้มีผลิตภัณฑ์อะไรที่บอกว่ามันจะมาช่วยไตโดยช่วยชะลอการเสื่อมของไตโดยแท้ทรูค่ะโอเคประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะไม่ทราบท่านอื่นมีอะไรเสริมไหมเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นวงจรที่เขาเรียกอะไรมีทุกท่านมีกำลังซื้อทุกท่านมีกำลังหาที่จะมาดูแลใจตัวเองเนาะก็แล้วก็โฆษณามันก็เยอะจริงๆไม่รู้น้องๆนักกำหนดอาหารมีความคิดเห็นยังไงเพราะว่าทุกคนน่าจะต้องโดนคำถามนี้จากคนไข้แน่นอน
ค่ะ นักกำหนดอาหารจะตอบตลอดเวลากับคนไข้ว่า คือทานอาหารปกติอาหารธรรมชาตินะคะให้เพียงพอให้เหมาะสมแต่ละบุคคลที่มาเจอเราก็จะบอกกับคนไข้อย่างนั้นเสมอ เพราะว่าถ้ารับประทานอาหารได้เพียงพอในแต่ละวันน่ะเราไม่จำเป็นต้องได้รับอะไรเสริมขึ้นมาเลย เพราะว่าคนไข้ที่เป็นโรคไตค่ะ การที่จะกินอะไรเสริมเพิ่มเติมเข้ามาในรูปแบบของอาหารเสริม โอกาสที่จะเกิดของเสียหรือว่าได้เกินกว่าความต้องการอ่ะมันมีมากอาจจะเป็นโทษมากกว่าเราก็เลยไม่ค่อยแนะนำให้ทานอย่างอื่นเสริมสักเท่าไหร่ยกเว้นในกรณีที่โอเคทานอาหารปกติได้น้อยทานไม่พอก็จะเป็นเรื่องที่เราแนะนำส่วนบุคคลแล้วว่าทานได้ไหมทานได้หรือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่โดยทั่วไปไม่ได้แนะนำให้ซื้ออาหารเสริมมากินเพื่อบำรุงนู่นนี่นั่นค่ะค่ะโอเค เดี๋ยวขออนุญาตข้ามไปคำถามต่อไปนะคะ คุณอดิศักดิ์นะคะ บอกว่าคุณพ่อเป็นไตระยะ5นะคะใช้สิทธิ์บัตรทอง แต่ว่าอาจจะมีขั้นตอนทำให้ต้องช้าไปนะคะ ถ้ามารักษาด้วยกัน อันนี้ค่าใช้จ่ายจะเยอะไหมคะ อันนี้ ถามคุณหมอดวงกมลนะคะ ฮะ ถามคุณหมอดวงกมลแล้วกันช่วยตอบห เรื่ น่ อง อย เรื่องเรื่องสิทธิของการรักษา การรั ใช่ ก ไหม ษา คะ ค่ะ ช่วยตอบให้ คือถ้าเป็นบัตรทองจริงๆเนี่ยค่ะ ถามว่าก็คงต้องเข้ารับบริการในส่วนที่เป็นต้นสังกัดของแต่ละท่านน่ะนะคะ แล้วจริงๆเนี่ยสิทธิ์บัตรทองมันไม่ได้เป็นแค่เฉพาะโรงพยาบาลของรัฐ เป็นโรงพยาบาลเอกชนก็มีนะคะ เพียงแต่ว่าปัญหาคือว่าบางเอกชนที่ท่านสังกัดเนี่ยบางท่านบางที่เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีการให้บริการในระดับชั้นสูงแบบนี้ก็คือเมื่อไหร่ถึงไตเสื่อมหรืออะไรมันก็อาจจะต้องได้รับการดูแลที่เพิ่มเติมมันก็อาจจะมีขั้นตอนในการที่จะต้องประเมินหรือว่าต้องมีการส่งต่อค่ะก็ทำให้อาจจะได้รับความล่าช้าไม่เหมือนที่เอกชนที่เป็นเอกชนใหญ่ๆแล้วเขาสามารถจะจัดการให้ได้โดยตรงแต่ว่าทั้งต้องเรียนตรงๆว่าในปัจจุบันเนี่ยมันก็ไม่ได้ล่าช้าแล้วก็แถมว่าสิทธิประโยชน์ต่างๆเนี่ยรัฐบาลก็เตรียมพร้อมแล้วก็เตรียมให้เต็มที่เท่าที่จะทำได้แล้วค่ะแต่ว่าถ้าด้วยปัจจัยของขั้นตอนในแต่ละโรงมันอาจจะมีความแตกต่างกันมากกว่านะคะซึ่งอันนี้พี่รัตินันน่าจะให้คำอธิบายได้ดีเพราะว่าจะเป็นด่านหนึ่งที่ดูแลในคนไข้ในส่วนตรงนี้ค่ะเดี๋ยวให้พี่รัตินันช่วยตอบคำถามตรงนี้เพิ่มเติมค่ะในสำหรับสิทธิ์บัตรทองนะคะทุกคนในปัจจุบันตั้งแต่เดือนกุมภาเนี้ยก็คือรัฐบาลเนี่ยให้ความช่วยเหลือให้กับทุกสิทธิ์หรือว่าสิทธิ์บัตรทองที่สามารถจะเข้ารับการบำบัดทดแทนไตหรือการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมได้เลยโดยที่ไม่ต้องผ่านนโยบายการล้างไตทางช่องท้องทีนี้ว่าก็ต้องติดต่อกับโรงพยาบาลที่เรารักษาอยู่ค่ะเพื่อเข้าสู่ระบบว่าวิธีการลงทะเบียนจะมีวิธีการลงทะเบียนอย่างไรซึ่งตอนนี้รัฐบาลค่อนข้างเปิดกว้างแล้วก็ให้สิทธิในการที่ผู้ป่วยหรือครอบครัวจะเลือกการรักษาโดยวิธีนี้ได้เลยค่ะแต่ถามว่าค่าใช้จ่ายจะเยอะมากไหมก็เป็นไปตามที่รัฐบาลกำหนดก็คือสามารถจะเบิกจ่ายได้แต่ก็อาจจะมีค่าส่วนเกินบางค่าส่วนเกินราคาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสถานที่ที่เราไปรับการฟอกเลือดอะค่ะอันนี้ก็ต้องสอบถามนะคะว่าเราจะต้องเสียค่าส่วนเกินเท่าไหร่และเป็นส่วนเกินที่เรารับได้หรือไม่ได้ค่ะอันนี้ก็ต้องศึกษาในแต่ละโรงพยาบาลค่ะแต่อันนี้เดี๋ยวเรียนเพิ่มเติมว่าไม่ใช่ว่าเดินเข้าไปแล้วจะบอกว่าจะขอล้างไตด้วยเครื่องฟอกเลือดหรืออะไรเงี้ยค่ะจริงๆคุณอาจจะต้องคุยกับคุณหมอที่ดูแลเนาะว่าจริงๆแล้วแต่ละท่านเนี่ยมีถ้าสมมุติว่าเข้าสู่ระยะสุดท้ายและจำเป็นต้องได้รับการบำบัดทดแทนทางไตเนี่ยควรจะได้รับการดูแลด้วยวิธีไหนคือไม่ได้ปฏิเสธว่าจะต้องล้างไตทางฟอกเลือดในทุกคนอาจจะมีช้อยอื่นในเรื่องของการฟอกเลือดการล้างไตทางหน้าท้องหรืออะไรเงี้ยค่ะซึ่งแต่ละช้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับปัจจัยของคนไข้แต่ละคนเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนที่จะต้องส่งออกไปฟอกเลือดหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะก็คงจะต้องดูแลกันเป็นรายบุคคลไปแต่ถามว่าสิทธิ์เนี่ยรัฐบาลเปิดกว้างขึ้นไม่จำเป็นจะต้องเดินว่าต้องไปทางนี้ก่อนต้องไปทางล้างไตทางหน้าก่อนหน้าท้องก่อนแล้วเปลี่ยนมาเป็นฟอกเลือดหรือไงค่ะรัฐบาลก็สามารถที่จะให้คนไข้เริ่มต้นด้วยการฟอกเลือดเลยได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่า
ร่างกายหรือว่าตัวโรคมันเหมาะสมที่จะเริ่มต้นด้วยวิธีนั้นด้วยหรือเปล่าก็คงต้องคุยกับคุณหมอที่ดูแลเป็นคนๆไปค่ะค่ะโอเคเดี๋ยวขอเปลี่ยนมาเป็นมุมอาหารบ้างแล้วกันนะคะท่านนี้ถามมาพอดีเลยค่ะคุณน่าจะเป็นคุณเหมียวนะคะบอกว่าทานปลาช่อนแดดเดียวนะคะทางเหนือเรียกว่าปลาบ้วงไหมคะอ่านถูกไหมคะทานได้บ่อยแค่ไหนนะคะให้คุณพ่อทานอาทิตย์ละครั้งนะคะติดกัน2 มื้อละ2 ถึง 3 ชิ้นใช้น้ำมันรำข้าวได้ไหมคะใครตอบดีคะ ปลาช่อนจริงๆปลาช่อนแดดเดียวอะค่ะคือกระบวนการทำนะถ้าไม่เค็มมันจะมีกลิ่นแล้วมันจะเสียมันจะเน่าฉะนั้นการทำแดดเดียวความเค็มจะต้องถึงแล้วตรงนี้คือข้อจำกัดของคนที่เป็นโรคไตถามว่าแนะนำไหมก็คงไม่แนะนำให้ทานปลาช่อนแปรรูปในรูปแบบนี้แต่ถ้าถามว่านานๆทานทีไหมทานได้แล้วก็ปลาช่อนเนี่ยเป็นเนื้อสัตว์ชนิดหนึ่งเนาะอยากให้นับเขาเป็นเหมือนโปรตีนอย่างหนึ่งเหมือนกันก็ถ้าคุณพ่ออยู่ในระยะไหนถ้าอยู่ในระยะที่ต้องจำกัดโปรตีนอันนี้ก็ต้องดูว่าน้ำหนักส่วนสูงเท่าไหร่ 2-3 ชิ้นเนี่ยมันมากหรือมันน้อยไปสำหรับคุณพ่อนะคะแล้วในส่วนของน้ำมันรำข้าวก็ไม่มีข้อจำกัดอยู่แล้วว่าใช้ท่อใช้อะไรได้โอเคค่ะเดี๋ยวข้อต่อไปของนักกำหนดอาหารอันนี้ขออนุญาตถามอิงนะคะเขาบอกว่าให้ถามว่าน้ำมันรำข้าวกับคาโนล่าค่ะเลือกตัวไหนดีคะเอาไปทำอะไรอะคะจริงๆก็คือถ้าสมมติว่าน้ำมันนะคะที่เหมาะกับการสมมติว่าไปผัดอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นน้ำมันรำข้าวน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันคาโนล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ค่ะเพราะว่าเป็นน้ำมันที่ไม่ได้ความอิ่มตัวเนี่ยไม่สูงความอิ่มตัวไม่สูงอยู่แล้วค่ะก็คือสามารถใช้รับประทานได้ค่ะแต่ว่าทีเนี้ยอยู่ที่ว่าเอามาทำอะไรเพราะว่าถ้าเกิดน้ำมันคาโนล่าหรือเอารำข้าวมาทอดหรืออะไรค่ะก็ได้อยู่แต่ว่ามันจะติดว่าแทงนิดนึงแล้วน้ำมันที่เหมาะกับการทอดค่ะใช้ทอดน้ำมันเหมาะกับการทอดน่าจะเป็นน้ำมันปาล์มมากกว่าค่ะน้ำมันแนะนำให้ทอดน้ำมันปาล์มหรือว่าถ้าเดี๋ยวนี้ที่เขาใช้กันส่วนมากก็คือจะใช้เป็นน้ำมันที่ทนความร้อนได้นานๆนะคะจะเหมาะกับการทอดมากกว่าก็ถ้าสมมติว่าเป็นคาโนล่าหรือว่าลำข้าวเนี่ยเหมาะกับการเอามาผัดอะไรอย่างเงี้ยจะเหมาะสมกว่าค่ะโดยหนึ่งก็คือด้วยราคาด้วยค่ะเพราะว่าอันเนี้ยเวลาทอดน้ำมันปาล์มคือเราใช้ทอดแล้วดำปุ๊บเราก็ทิ้งได้เลยโดยที่ไม่ต้องเสียดายแต่ถ้าเป็นน้ำมันลำข้าวอย่างเงี้ยค่ะพอเวลาทอดไปปุ๊บเราจะเกิดความเสียดายแล้วว่ามันแพงก็จะกลายว่าทอดซ้ำบ่อยขึ้นก็จะกลายเป็นได้รับน้ำมันดำเข้ามาแทนนะคะงั้นถามต่อเลยนะคะถามอิงต่อเลยแล้วกันค่ะหมูทอดค่ะไหนๆทอดละพี่ยกขำได้ค่ะหมูทอดทานได้ค่ะแต่ว่าต้องทานในปริมาณที่อย่างที่บอกว่า1ก็คือเราดูปริมาณเนื้อสัตว์ก่อนค่ะว่าตอนนี้ไตเราอยู่ระยะไหนละเนื้อสัตว์เราทานได้เท่าไหร่แล้วก็เวลาทานของทอดอะค่ะถ้าเราไม่มีปัญหาเรื่องโพแทสเซียมโพแทสเซียมสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทานควบคู่กับอาจจะเป็นผักลวกผักต้มผักสดอย่างเงี้ยค่ะก็ได้เหมือนกันค่ะก็จะได้หนึ่งก็คือเป็นการเพิ่มกากใยให้ร่างกายด้วยค่ะแล้วก็หนึ่งก็คอเลสเตอรอลก็จะได้โอเคขึ้นหน่อยดูดีขึ้นหน่อยอย่างเงี้ยค่ะเพราะถ้าเกิดกินหมูทอดบ่อยแล้วไม่ได้กินผักแหนมอะไรเลยด้วยเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ค่ะค่ะอันนี้ต้องถามว่าเมื่อกี้พี่อิง คนกินหมูทอดนี่โทษก็เห็นเมื่อกี้พี่อิงโยงไปถึงแบบคอเลสเตอรอลเรื่องของไขมันถ้าคำถามเมื่อกี้นะคะถ้ามีปัญหาเรื่องของไขมันในเลือดสูงหรือว่าปัญหาคอเลสเตอรอลอยู่แล้วกลุ่มน้ำมันที่เป็นน้ำมันพืชจากตระกูลปาล์มมะพร้าวเราอาจจะไม่ได้แนะนำสักเท่าไหร่เพราะเรากลัวได้ไขมันอิ่มตัวที่เป็นไขมันที่ไม่ดีนะคะจ้ะโอเคก็เดี๋ยวยังอยู่ในมุมของอาหารต่อนะคะคุณอันนี้ข้ามา Line Official สักพักหนึ่งนะคะคุณมนัสนันค่ะถามว่าผักถามเรื่องโพแทสเซียมนะคะผักที่มีโพแทสเซียมสูงค่ะถ้าเกิดว่าต้องการที่จะมาลดโพแทสเซียมนะคะนำมาลวกหรือว่าต้มสุกจะลดโพแทสเซียมลงได้ไหมคะแพทแล้วกันนะคะได้ค่ะได้นี่ทำอย่างอื่นมีแนะนำเพิ่มไหมคะคือการต้มแล้วก็ลวกน้ำออกไปจะทำให้โพแทสเซียมลดลงได้ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมติว่าล้างแล้วก็แช่ผักไว้นานๆส่วนหนึ่งก็อาจจะหายไปได้บ้างบางส่วนเช่นกันค่ะ
ย่อ แต่ ย่อ ว่า เสริม บาง อะไรไหมคะ บางที ค่ะ คือเราก็จะรู้อยู่แล้วในผักสดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีวิตามินอย่างอื่นหลาย ๆ ตัว ซึ่งวิตามินบางตัวก็จะไม่ทนความร้อน แต่ว่าในคนที่เป็นโรคไต เราอาจจะต้องเลือกว่าเราอยากจะได้อันไหนมากกว่ากัน คือถ้าแบบลวกนิด ๆ หน่อย ๆ ให้พอเหลือวิตามินที่เราอยากได้ แต่โพแทสเซียมยังสูงอยู่ ถ้าเรามีปัญหากับโพแทสเซียม เราอาจจะไม่เหมาะกับวิธีนี้ค่ะ แต่ถ้าเป็นระยะต้น ๆ ไม่มีปัญหากับโพแทสเซียม เราก็สามารถแบบลวกเล็ก ๆ น้อย ๆ อันเนี้ยพอให้กินเป็นผักสุกได้ ไม่ต้องกังวลเรื่องไข่พยาธิหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าระยะท้ายๆมีปัญหากับโพแทสเซียมอยู่แล้ว ก็อาจจะต้องยอมเสียวิตามินไปบางส่วนลวกให้นานขึ้น แล้วก็ล้างน้ำออกน้ำนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆก็ไม่รู้อาจจะดีก็ได้เนาะเพราะว่ายิ่งเป็นไตระยะท้ายทำให้โพแทสเซียมเกิน แต่ไตระยะท้ายเองก็อาจจะมีปัญหากับการเคลียร์วิตามินอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นรับน้อยๆอาจจะดีก็ได้นะคะ ใช่ค่ะ พี่อ้อกับอิงเสริมอะไรไหมคะ ก็ข้อมูลครบถ้วนแล้วค่ะ ที่น้องแพทพูดอะค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวหมอขออนุญาตข้ามไปคุณสุจิตนะคะใน Line Official ค่ะท่านนี้ถามว่าค่าเลือดแบบนี้นะคะ เป็นไตหรือยังคะแล้วก็ต้องทานอาหารอย่างไรนะคะ ตอนนี้ทานอาหารไม่ค่อยได้ค่ะ เป็นเบาหวานเป็นความดันนะคะเบาหวานเป็นมา35ปีเป็นความดัน20ปีนะคะสูง153หนัก65ปีนะคะเดี๋ยวอ่านให้ฟังก่อน BUN 8.4 เคทานิน 0.7 ปัสสาวะ GFR 74 31 หาร91 31 หาร91 0.3 อาจจะมีโปรตีนในปัสสาวะแต่ก็คงจะนิดหน่อย ถ้าเกิดเป็นก็คงเป็นระยะต้นมาก แต่ไม่รู้มีความผิดปกติอย่างอื่นร่วมด้วยอย่างอื่นอีกหรือเปล่า จริงถ้าเกิดเป็นเบาหวานมาสักพักหนึ่งอาจจะมีเรื่องของเบาหวานลงไตได้บ้างนิดหน่อยนะคะก็คงเป็นการแนะนำอาหารของผู้ป่วยกลุ่มเบาหวานแล้วก็ความดันซึ่งน้ำตาลสะสม 8.3 นะคะแล้วก็คอเลสเตอรอล 90 เท่าไหร่เอ่ย 99 ไตรกลีเซอไรด์ 155 นะคะ HDL 41 แล้วก็ LDL 27 โอเคขออนุญาตถามอิงแล้วกันนะคะเบาหวานความดันที่น้ำตาลสะสม เท่าไหร่ 8.3 ค่ะ เป็นคนไหนนะคะคนนี้ คุณสุจิตจ้ะหมอ น่าจะเป็นหมอใส่ไปให้เป็นท่านแรกละที่เห็นไหมคะ เบาหวานความดันเป็นเบาหวานมานานแล้วใช่ไหมคะก็แสดงว่าตอนนี้ทานยาเขาทานยาโอเคอยู่ใช่ไหมคะจะสงสัยโอเคว่าคิดว่าแบบว่าเขาเรียกว่าไงสมมติว่าทานยาได้รับยาปกติหมดเลยอะค่ะทีเนี้ยต้องลองกลับไปถามดูว่าพฤติกรรมการรับประทานอาหารของเราอะค่ะเป็นยังไงมีการทานยาตรงเวลาหรือเปล่าหรือว่าบางคนเนี่ยคนไข้ก็คือจะเหมือนกับว่าทานบ้างไม่ทานบ้างวันไหนคิดว่าทานน้อยก็ไม่ทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนนี้ช่วงนี้ที่ทานอาหารไม่ค่อยได้ค่ะลองหาสาเหตุด้วยว่าอันที่หนึ่งอาจจะเหมือนกับความเครียดหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะมีการเบื่ออาหารมานานหรือยังแล้วน้ำหนักลดหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็จะเหมือนกับกังวลเรื่องผลแลบหรือว่ากังวลเรื่องค่าไตเนี่ยมากจนกระทั่งทำให้เกิดความเครียดแล้วก็ทานได้น้อยลงอย่างเงี้ยค่ะอันนี้อาจจะต้องกลับไปลองดูด้วยค่ะว่ามันมีความเครียดด้วยหรือเปล่าค่ะแล้วก็รับประทานอาหารนะคะคือเห็นเหมือนไตรกลีเซอไรด์มีไตรกลีเซอไรด์ปิ่มๆแต่ไม่ได้สูงขนาดนั้นจริงๆอยากให้ลองทำดูค่ะทำเป็นเหมือนกับว่าเป็นฟู้ดเรคคอร์ดอะค่ะเอาสมุดหรือกระดาษเล่มแผ่นหนึ่งอะค่ะมาลองจดว่าใน1 วันนะคะเรารับประทานอะไรไปบ้างทำอย่างเงี้ยค่ะสัก3 วันหรือ7 วันนะคะแล้วเราก็มาลองดูว่าตรงจุดไหนนะที่มันจะเป็นตัวของทำให้น้ำตาลเราขึ้นนะคะแล้วก็ถ้าทำฟู้ดเรคคอร์ดจริงๆต้องจดเวลาด้วยค่ะว่าเรารับประทานอาหารเนี่ยแล้วเราทานยากี่โมงทานอาหารกี่โมงรับประทานกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าน้ำตาลสะสมเนี่ยค่อนข้างสูง
อืมพฤติกรรมกินจุบจิบด้วยหรือเปล่าก็ไม่ได้เขียนใช่ไหมคะอือฮึมีแบบเครื่องดื่มบางอย่างที่แนะนำว่าควรเลี่ยงไปก่อนไหมหรือผลไม้หรืออาหารใดๆที่คิดว่าช่วงนี้อาจจะแนะนำจำกัดไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตอนเนี้ยค่ะ ถ้าช่วงเนี้ย ถ้าบ้านไหว้อะค่ะ จะมีปัญหาแล้วว่าน้ำตาลอะจะเริ่มขึ้น เพราะผลไม้ก็มาขนมก็มาขนมเข่งขนมเทียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าบ้านมีตอนนี้เสียงรถบ้านนี้ดังมากเลยอะค่ะก็อ่ะมาดูก่อนค่ะว่าเราหนึ่งก็คือพฤติกรรมเราค่ะเราชอบทานพวกขนมหวานผลไม้หรือเปล่าแล้วก็น้ำหวานที่ทานนะคะตอนนี้มีทานน้ำหวานด้วยหรือเปล่าบางคนโอเคไม่ได้ทานน้ำหวานไม่ได้ทานอะไรเลยแต่ว่าติดพฤติกรรมว่าทานผลไม้ค่อนข้างบ่อยในที่นี้คืออาจจะเหมือนกับว่าเวลาถามเนี้ยค่ะเวลาถามมาเจอหมอหรือเจออะไรถามเนี้ยค่ะก็จะบอกว่าเราทานนะแต่ว่าไม่ได้เยอะทานแค่ครั้งละลูก2 ลูกแต่เราอาจจะกลับไปดูอีกทีนึงว่าครั้งละลูก2 ลูกหมายถึงเราเปิดตู้เย็น1 ครั้งหยิบมา2 ลูกวันหนึ่งเปิดตู้เย็นประมาณ20 ครั้งก็ได้เท่ากับว่าผลไม้ก็จะเยอะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะบางคนเหมือนพฤติกรรมว่ามีผลไม้ติดบ้านติดตู้เย็นเอาไว้พอเวลาเปิดตู้เย็นเจอก็คือทานหน่อยอย่างเงี้ยค่ะโดยที่ลืมคิดไปว่าไอ้หน่อยนึงเนี่ยค่ะรวมกันมันก็ปริมาณที่เยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นเรากลับไปลองที่บอกว่าให้กลับไปทำฟู้ดเรคคอร์ดอะค่ะลองจดดูเองก่อนเราจะได้รู้ว่าพฤติกรรมที่เราทำอยู่เนี่ยอันไหนหน้าที่มันน่าจะปรับอันไหนที่มันควรจะลดอันไหนที่มันคิดว่าน้ำตาลเราสูงมาจากตรงนี้แหละเพราะว่าน้ำตาลมันค่อนข้างสูงเลยค่ะน้ำตาลสะสมค่อนข้างสูงเลยแล้วก็พยายามเหมือนกับประมาณว่าจะบอกคนไข้ว่าไม่ต้องคนไข้เบาหวานนะคะยังทานผลไม้ได้แต่ขอแค่ว่าปริมาณที่จำกัดแต่ชนิดถามคนไข้ชอบมาถามว่าผลไม้อะไรที่กินได้บ้างคือจริงๆผลไม้ทานได้แทบทุกชนิดเลยแต่ว่าหนึ่งก็คือกลับมาดูผลของโพแทสเซียมก่อนว่าโพแทสเซียมสูงหรือเปล่าถ้าโพแทสเซียมสูงผลไม้ที่กลุ่มในโพแทสเซียมสูงเนี่ยก็อาจจะต้องลดจำนวนความถี่ลงปริมาณที่ทานใน1 ครั้งอะค่ะก็ควรจะประมาณครั้งละ1 จานรองกาแฟเนาะอย่างที่เคยสอนไปว่าจานรองกาแฟถ้าเราไม่ได้พกไปไหนแล้วก็เอาฝ่ามือเราเนี่ยแหละค่ะคือจานที่เราพกไปได้ทุกที่หรือประมาณ8 ชิ้นคำถ้ามันเป็นรูปเล็กก็เอาฝ่ามือเราวางเอาไว้สมมติว่าอันนี้เป็นผลไม้ลูกเล็กใช่ไหมคะแล้วก็เอาฝ่ามือเราลองแล้วลองวางดูว่าในฝ่ามือเราถ้าเราวางไม่ไปฝากนิ้วไม่ฝากอะไรด้วยค่ะมันจะได้ประมาณสักกี่ลูกอันนี้คือปริมาณที่ควรรับประทานใน1 ครั้งวันหนึ่งถ้าเราอยากคุมน้ำตาลได้ดีๆวันหนึ่งเรามี2 ฝ่ามือแล้วก็ใช้ทาน2 ฝ่ามือก็ได้ก็เป็นวิธีการกะปริมาณผลไม้คร่าวๆอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราอยากจะคุมน้ำตาลเรื่องถ้าน้ำตาลสูงมาจากผลไม้นะคะแต่ถ้ามาจากข้าวก็ลองลดปริมาณข้าวดูค่ะแล้วก็ทานเป็นผักเพิ่มขึ้นแต่ขอให้เป็นผักใบที่ว่าสุกแล้วถ้าโพแทสเซียมสูงก็คือขอเป็นผักใบสุกแต่ถ้าเป็นผักใบที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องโพแทสเซียมเลยก็สามารถทานผักได้เพิ่มขึ้นได้หลากหลายชนิดเพิ่มขึ้นแต่ถ้าไปมีโพแทสเซียมด้วยก็ต้องระวังเรื่องโพแทสเซียมด้วยอะค่ะโอเคพี่อ้อช่วงนี้พี่อ้อตรวจคลินิกนี่เจอน้ำตาลขึ้นลักษณะนี้ไหมคะแล้วก็สาเหตุมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะมะขามหวานไหมพี่อ้อหน้านี้ใช่มะขามหวานก็มีแล้วก็พวกส้มแต่อย่างในเคสเนี้ยเป็นเบาหวานมา35 ปีไม่ได้บอกว่าใช้ยารักษาแบบไหนเป็นแบบฉีดหรือแบบกินถ้าแบบกินก็คือกินถูกต้องถูกวิธีหรือเปล่าถ้าแบบฉีดได้ถูกต้องหรือเปล่าตำแหน่งที่ฉีดมีการเปลี่ยนตำแหน่งฉีดหรือเปล่าจำนวนยาปริมาณยาได้ครบถ้วนหรือไม่การเก็บยาเป็นยังไงปัจจัยพวกนี้เราต้องกลับมาดูให้หมดนะคะวิธีการใช้ยาของเราจะต้องถูกต้องนะคะนอกจากนี้สิ่งที่อยากจะเพิ่มเติมที่ส่วนใหญ่คนของเราจะขาดหรือว่าละเลยก็คือในเรื่องของการออกกำลังกายควรจะต้องมีในเรื่องของการออกกำลังกายด้วยเพราะการออกกำลังกายเนี่ยมันจะช่วยใช้น้ำตาลไปนะคะพอใช้น้ำตาลไประดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยก็จะลดลงมันก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ได้ประสิทธิภาพในการที่ช่วยลดระดับน้ำตาลนะคะตรงปัจจัยพวกนี้ก็จะต้องกลับมาดูกันนอกจากการรับประทานอาหารนะคะโอเคแพทย์กับอาจารย์นุกมลมีอะไรเสริมไหมคะไม่งั้นเดี๋ยวจะไปคำถามต่อไปนะคะคำถามต่อไปจ้ะไม่แต่ก็จริงกำลังดูผลเลือดแต่คิดว่าน่าจะต้องมีปัญหาเรื่องการทานอยู่อะค่ะเพราะว่าเกลือแร่บางตัวมันก็ดูแปลกๆไปนะคะซึ่งอันนี้จริงๆแล้วไม่ทราบผู้ที่ถามเนี่ยจริงๆอาจจะต้องลองทำฟู้ดเรคคอร์ดอย่างที่น้องอิงว่าแล้วลองมาพิจารณาดูกันอีกทีหนึ่งเพราะว่าดูแล้วไขมันตัวอื่นเนี่ยไม่ได้มีปัญหามากเลยแต่ว่าไตรกลีเซอไรด์เด่นแถมเกลือแร่บางตัวก็มีปัญหาเหมือนกัน
น่าจะมีปัญหาเรื่องการทานจริงค่ะ ลองทำฟู้ดเรคคอร์ดดู แล้วก็ลองคุยกับคุณหมอที่ดูแลของท่านดูอีกทีหนึ่งดีกว่านะคะโอเคคำถามต่อไปนะคะ คุณเวงนะคะ VENG นะคะ ถามอาจารย์ดวงกมลแล้วกันนะคะ ถามว่ามียารักษาไตในระดับแรกหรือไม่มีไหมคะ ยารักษาไตในระดับแรกตรงนี้ถ้าเป็นจากต้องถามว่าเป็นจากอะไรเนาะยาที่ดีที่สุดคือยาที่ดูแลต้องขึ้นอยู่กับโรคของท่านนะคะถ้าโรคของท่านไม่ว่าโรคของท่านเป็นเบาหวานความดันแล้วจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของไตในระยะต้นท่านก็ต้องดูแลรักษาโรคของท่านให้อยู่ในการควบคุมได้แต่ถ้าไม่ได้มีโรคแต่ว่าเข้าสู่ระยะต้นของไตซึ่งเนื่องมาจากความเสื่อมซึ่งเราแก้ไม่ได้ยาที่ดีที่สุดคือ3 ออย่างที่บอกอาหารธรรมชาติที่ดีการออกกำลังกายที่เหมาะสมเนาะแล้วก็อารมณ์อากาศที่ดีๆเนี่ยค่ะมันก็ช่วยในเรื่องของการชะลอได้ดูเหมือนจะพูดเหมือนหลักการนะแต่ว่าถ้าลองทำจริงๆแล้วจะรู้ว่าพวกนี้แหละค่ะคือธรรมชาติบำบัดที่ดีค่ะพอเราจะเจอคำถามบ่อยๆอะค่ะในช่อง YouTube หรือว่าอะไรก็ตามอะจะมีคนไข้เข้ามาถามว่ามียาแก้ไตเสื่อมไหมคือในความหมายก็คือกินปุ๊บก็คือหายเป็นโรคไตแล้วหายเลยไม่เป็นโรคไตแล้ว แบบยาแก้ไตเสื่อมกินปุ๊บไม่เป็นโรคไตแล้วหายเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะเจอแบบนี้บ่อยๆมันเหมือนยาคนไข้ถามหายาวิเศษว่ากินแล้วกลับไปไม่แก่อันนี้เป็นคำถามที่เจอบ่อยในคลินิกจริงๆค่ะเพราะว่าอย่างในโฆษณาหรือว่าตามสื่อต่างๆจะมีโฆษณาว่าเป็นอาหารยารักษาบำรุงไตแต่ทำไมยาที่คุณหมอให้เนี่ยไม่ใช่เป็นยาบำรุงไตเลยเป็นยาลดเบาหวานไขมันเป็นความดันอันนี้เราก็ต้องมาดูนะคะและต้องอธิบายให้คำตอบกับคนไข้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านไหนยังมีข้อสงสัยต้องให้กลับไปดู YouTube เก่าๆของเรานะคะว่าจะอธิบายว่าโรคไตเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากอะไรและทำไมเราถึงจะต้องให้ยาควบคุมเบาหวานความดันลดไขมันอันนี้ปัจจัยพวกนี้มันก็จะมีผลต่อในเรื่องของการรักษาโรคไตอะค่ะเสริมนิดนึงอะค่ะพวกโฆษณาค่ะบางอันนะคะเขาที่บอกว่าเขากินแล้วไตดีขึ้นเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องกลับไปดูก่อนว่าเขาเป็นไตแบบไหนไตเรื้อรังหรือว่าเป็นกลุ่มของพวก AKI หรือกลุ่มอะไรที่เหมือนกับว่าเป็นเฉียบพลันแล้วก็มันหายได้เพราะบางอย่างค่ะมันเหมือนกับอย่างที่เคยพูดกันไปในคลิปก่อนๆเนี้ยค่ะว่าไตบางชนิดอะค่ะเขาใช้เวลาฟื้นฟูตัวเองมันก็หายกลับมาเป็นการทำงานของมันก็กลับมาได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นไตเรื้อรังแล้วอะค่ะก็อาจจะต้องดูนิดๆเวลาโฆษณาค่ะว่าเขาเป็นไตแบบไหนด้วยโอเคค่ะไปต่อนะคะก็ท่านต่อไปนะคะ คุณประสิทธิ์ค่ะ บอกว่าสงสัยนะคะว่าพ่นยาสเตียรอยด์เข้าจมูกนานๆนี่ค่ะ มีผลต่อไตไหมคะ เป็นไตระยะ2ค่ะ มีไหมคะผลโดยตรงคงไม่มีอะค่ะเพราะว่ามันเป็นการรักษาที่เขาให้ยาเพื่อลดการอักเสบเฉพาะที่นะคะแล้วก็ปริมาณมันก็ไม่ได้สูงมากที่จะมามีผลอะไรกับตัวไตโดยตรงคิดว่าในเบื้องต้นเท่าที่นั่นนะคะคิดว่าไม่ได้มีผลโดยตรงกับไตอะไรนะคะค่ะแต่ว่าก็ไม่แนะนำซื้อใช้เองนะคะเพราะว่าอย่างที่อาจารย์ดวงกมลบอกไม่โดยตรงแต่ว่าก็เป็นสเตียรอยด์นะคะใช่คือพวกนี้เวลาเขาใช้เขาก็จะให้ช่วงสั้นๆเนาะไม่เพื่อลดการอักเสบในช่วงสั้นๆนะคะก็ถ้าจำเป็นจะต้องใช้ระยะต่อเนื่องหรืออะไรเงี้ยต้องอยู่ในดุลพินิจของคุณหมอที่จัดยาแต่ว่าไม่ควรจะซื้อมาใช้เองต่อเนื่องค่ะค่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตข้ามมาทางนี้บ้างนะคะท่านนี้นะคะถามแพทแล้วกันนะคะ 3B ค่ะดื่มไวน์แดงได้ปะคะจริงๆ
ทุกระยะนะคะ ถ้าเป็นในส่วนของแอลกอฮอล์เราก็ไม่แนะนำให้คนไข้ดื่มอยู่แล้ว ไม่ว่าจะมาในรูปแบบการหมักแบบไหนที่ได้แอลกอฮอล์นะคะ ไม่ใช่แค่ตัวไวน์อย่างเดียว ไม่แนะนำที่เป็นแอลกอฮอล์ทั้งหลาย โอเคพี่อ้อมีเคสถามไหมคะทานแอลกอฮอล์ได้ไหมคะดื่มแอลกอฮอล์ได้ไหมคะนิกก็มีนะคะที่จะถามว่าดื่มแอลกอฮอล์ได้ไหมก็จะตอบว่าแอลกอฮอล์เป็นเครื่องดื่มที่ให้พลังงานค่อนข้างเยอะ และถ้าเกิดว่าในคนไข้ที่มีเบาหวานร่วมด้วยมันก็จะมีผลมันอาจจะทำให้มีส่วนหนึ่งที่ทำให้น้ำตาลขึ้น หรือว่าเป็นกลุ่มที่ทำให้ยูริกขึ้น ซึ่งมันก็จะทำให้มีความเสี่ยงในการเกิดที่โรคไตมันดำเนินไปข้างหน้าค่ะอันนี้ถ้าเกิดว่าถ้าเลี่ยงได้ก็ควรจะเลี่ยงแต่ถ้าจะถามเลยว่าห้ามเลยไหมบางครั้งก็อาจจะต้องเข้าสังคมนิดหน่อยแต่ก็ให้พยายามเลี่ยงให้มากที่สุดอะค่ะค่ะโอเคอิงมีอะไรเสริมไหมคะโอเคขออนุญาตข้ามไปอาจารย์ดวงกมลนะคะ บอกว่าท่านนี้นะคะ บอกว่าคุณแม่เป็นไตวายนะคะ ไม่ได้บอกระยะมานะคะ แล้วก็บอกว่าสามารถฟื้นฟูได้ไหมคะไม่อยากให้คุณแม่ฟอกเลือดนะคะค่ะก็อย่างที่หมอหนิงบอกเนาะไม่ข้อหนึ่งคือไม่ได้บอกระยะมาข้อสองไม่ได้บอกว่ารู้ไหมว่าไตวายจากอะไรจริงๆถามว่าถ้าเป็นในระยะต้นๆแล้วเรารู้สาเหตุเราก็สามารถที่จะชะลอหรือว่าป้องกันได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าภาวะไตวายตรงนี้เป็นภาวะเฉียบพลันมันสามารถที่จะถ้าเรารักษาทันหรือว่าได้รับการแก้ไขสาเหตุมันก็กลับไปได้ค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องขออนุญาตตอบกลางๆว่าบางอย่างถ้าเป็นแบบเฉียบพลันรักษาทันแก้ไขได้กลับไปฟื้นฟูได้ค่ะส่วนสำหรับถ้าเป็นไตเสื่อมมาในระยะหนึ่งแล้วก็มีสาเหตุเรารู้สาเหตุที่นั่นได้เราดูแลต้นเหตุได้นะคะมันก็สามารถที่ชะลอให้มันไม่เข้าสู่ระยะท้ายได้เช่นกันค่ะค่ะโอเคขอไปต่อนะคะท่านนี้ค่ะน้ำแกงนะคะแพทดื่มน้ำแกงทานน้ำแกงได้ปะคะทานได้ค่ะแต่ว่าคือน้ำแกงเนี่ยสิ่งที่เราเป็นกังวลในคนไข้โรคไตอ่ะคือทำมาจากอะไรเพราะปกติการทำน้ำซุปน้ำแกงอะค่ะสิ่งที่เรากลัวก็คือเกลือหรือว่าโซเดียมจากการที่เราปรุงรสอะไรต่างๆถ้าเราซดเข้าไปเยอะๆเราก็ได้เกลือเยอะตามปริมาณที่เราปรุงถูกไหมคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำซุปน้ำแกงอะอย่างแกงจืดหรือว่ากลุ่มก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามักจะใช้กระดูกหมูซี่โครงหมูซี่โครงไก่ในการทำน้ำซุปให้มีหอมกลมกล่อมหวานกระดูกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะจะมีปัญหาก็คือกลุ่มพวกซี่โครงหรือว่ากระดูกตรงนี้จะมีไขมันติดแซมมาอยู่ละอันนี้อีกอย่างนึงแล้วอีกอย่างนึงก็คือข้อกระดูกต่างๆจะมีปัญหาก็คือพิวรินสูงมีปัญหากับคนไข้ที่กรดยูริกสูงเป็นเกาต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าน้ำแกงนั้นโอเคไม่ได้ทำมาแบบเค็มจัดๆแล้วเราก็ไม่ได้โซดเยอะกินได้อยู่แล้วแล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้ซี่โครงหมูกระดูกไก่ก็ว่าไปค่ะค่ะปกติพอคนไข้เคยถามอิงไหมคะว่าน้ำแกงกินได้ปะคะก็ถ้าถามว่าคนไข้มีอาการบวมหรือเปล่าคะถ้าเกิดมีบวมด้วยเนี่ยก็ไม่แนะนำให้ทานเลยค่ะมีบวมมียูริกขึ้นอย่างเงี้ยก็ไม่แนะนำให้ทานค่ะถ้าเคยที่แบบว่าคนไข้บวมแล้วขอมาซดน้ำแกงก็บอกว่าให้คนไข้ใช้ซ่อมซดน้ำแกงแทนนะคะถ้าคนไข้ใช้ซ่อมซดน้ำแกงได้ก็อนุญาตให้ทานค่ะเพราะว่าเวลาคนไข้จะบอกคนไข้เสมอค่ะว่าถ้าเกิดสมมติว่าน้ำท่วมปอดขึ้นมาค่ะคนที่ทรมานน่ะคือคนไข้เองนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ช่วยอะไรมากไม่ได้ค่ะนอกจากแบบว่าโอเคถ้าคนไข้มีบวมมีแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกก็ใช้น้ำแกงซดใช้ซ่อมซดน้ำแกงก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันดูเหมือนวิธีที่แบบว่าดูเหมือนจะโหดร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เพื่อตัวคนไข้เองอะค่ะยิงใจร้ายอ่ะถ้าใครอยากทานน้ำแกงนะคะไปหาแพทจะได้ถ้าไปหาอิงนี่จะเหลือแต่น้ำส้มยิงใจร้ายอ่ะอีกอย่างหนึ่งคือที่ต้องระวังค่ะคือถึงแม้ลิ้นเราอะค่ะมันจะบอกว่ามันไม่เค็มอะค่ะแต่ว่ามันอาจจะโซเดียมเกินก็ได้เพราะว่าบางครั้งเนี่ยไอตัวของโซเดียมมันไม่ได้อยู่ในพวกของสิ่งที่ให้รสเค็มอย่างเดียวค่ะมันจะอยู่ในพวกของผงชูรสหรืออะไรพวกนี้ด้วยซึ่งอันนี้ลิ้นเราบางคนไม่สามารถที่จะดีเทคได้ว่าไม่สามารถจะตรวจรับได้ว่าอันนี้คือโซเดียมเกินแล้วนะมันจะทำให้คนไข้เสี่ยง
ต่อการน้ำท่วมปอดหรืออะไรเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะถ้าเป็นแกงยิ่งเป็นแกงที่เป็นน้ำข้นเป็นแกงกะทิอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยจะบอกคนไข้เลยว่าถึงแม้คอเลสเตอรอลคนไข้ไม่ขึ้นก็ควรจะใช้ซ่อมตักเอาแต่เนื้อทานดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะเพื่อจะป้องกันการบวมด้วยแล้วป้องกันตัวของคอเลสเตอรอลด้วยค่ะคือสำหรับอะไรนะสำหรับของคนไข้ของอิงนี่คือเป็นจานกับเป็นส้อมเลยนะไม่มีช้อนกับทัพพีนะ ใช้ซ่อมค่ะแต่จริงเรื่องเค็มเรื่องนี้สำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าจริงถ้าฝึกลิ้นเค็มตลอดเลยอ่ะแล้วพอไม่เค็มปุ๊บนี่ทานไม่ได้เลย แต่ถ้าเปลี่ยนใหม่เป็นฝึกลิ้นให้ชินกับความจืดพอเค็มนิดเดียวจะรู้เลยว่าเค็มอันเนี้ยค่ะคนไข้เคยแชร์ประสบการณ์มาค่ะตอนนั้นคือคนไข้บวมมากคนไข้เขาบวมมากแล้วเขาก็บอกว่าขับข้าวบ้านเขาไม่เค็มหรอกยังไงก็ไม่เค็มหัวชนฝายังไงก็ไม่เค็มเลยค่ะสุดท้ายคนไข้ก็แอดมิดมาอยู่โรงพยาบาลค่ะน้ำก็ท่วมไปตามระเบียบก็แอดมิดมาอยู่โรงพยาบาล7 วันค่ะหลังจากนั้นกลับไปบ้านกลายว่าคนไข้น้ำหนักลดลงเยอะมากค่ะ1ก็คือน้ำมันออกไปแล้ว2คือคนไข้ทานข้าวไม่ได้ค่ะเพราะคนไข้บอกว่ากับข้าวที่บ้านมันเค็มมากเขาเพิ่งแบบว่ารู้สึกว่าแบบกับข้าวที่บ้านเขาเค็มมากแค่เขาไม่ได้ทานกับข้าวบ้านแค่7 วันนะคะแล้วมาลองทานจืดตลอดเขาเลยบอกว่าอ๋อเขารู้แล้วแหละว่าลิ้นเขาแต่ก่อนมันคงเคยชินกับความเค็มของที่บ้านนะคะพอเรามาอยู่ที่นี่ปุ๊บก็เลยเหมือนกับว่าปรับลิ้นได้อีกอันนึงที่คนไข้จะชอบบ่นมากค่ะก็คือช่วงที่กักตัวอยู่ที่บ้านนะคะบางคนเนี่ยลูกจะทำกับข้าวให้แล้วลูกก็จะคุมโซเดียมให้ค่ะสุดท้ายคนไข้ออกไปกินข้าวนอกบ้านร้านประจำก็คือไม่อร่อยแล้วเพราะว่ามันเค็มเกินไปอย่างเงี้ยค่ะก็คือ1ก็คือความพฤติกรรมของเราอะค่ะเพราะฉะนั้นการซดน้ำแกงหรือการกินน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนไข้ไตคือถามว่าทานได้ไหมคือทานได้แต่ว่า1ก็คือคุณต้องไม่บวมแน่ใจแน่ๆว่าไม่บวม2คือคุณต้องระวังพฤติกรรมความเคยชินของลิ้นคุณนะคะอันเนี้ยน่ากลัวกว่าต้องยอมรับค่ะเพราะว่าอาหารไทยเนี่ยยังไงก็เค็มเพราะว่าเราถูกฝึกลิ้นกันมาตั้งแต่เด็กเลยถ้าซื้อข้างนอกกิน ยิ่งเลี่ยงไม่ได้ค่ะถ้าซื้อข้างนอกเลี่ยงไม่ได้ จัดเต็มมาแน่นอนค่ะส่วนใหญ่คนไข้จะคุ้นชินกับความเค็มเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วท่านี้มีวิธีที่ทดสอบง่ายๆเลยก็บอกว่าให้คนไข้ทำกับข้าวให้เรากินอันนี้ก็จะพูดเล่นๆกับคนไข้นะคะแล้วเราก็จะรู้เลยว่าทุกครั้งที่คนไข้ทำกับข้าวมาให้เราเนี่ยเราจะบอกเลยว่าเค็มนะเนี่ยแต่ว่าอาจจะเป็นความเคยชินของในครอบครัวเขามันทำให้เขาไม่รู้สึกเลยว่าอันนี้คืออาหารมันมีรสชาติเค็มค่ะเดี๋ยวหมอไปบอกบ้างดีกว่าพี่อ้อมาทำกับข้าวมาให้หมอหน่อยเดี๋ยวรอบหน้านะคะมาตรวจกับหมออันนี้คนไข้ทำให้มาเนี่ยบอกได้เลยว่าเค็มแทบจะเป็นส่วนใหญ่ค่ะแต่ว่าด้วยความคุ้นชินกับความเค็มคนไข้ก็เลยไม่รู้ค่ะใช่ลิ้นคนไทยเราเปลี่ยนไปแล้วแต่ไม่น่าเชื่อเนาะอาทิตย์เดียวเพราะว่าหมอเคยฟังเขาบอกว่าต้องสองอาทิตย์3 อาทิตย์เนาะอันนี้อาทิตย์เดียวน่าจะโดนไล่น้ำไปด้วยมั้งด้วยน่าจะกลัวหลายๆอย่างด้วยค่ะก็เลยแบบว่าเค็มละยอมรับว่าเค็มท่านยังอยู่กับเรื่องกับข้าวนะคะอันนี้ค่ะปลาซิวเล็กๆค่ะเขียดแดดเดียวหมูแดดเดียวทานได้ปะคะถ้าเขียดไม่แนะนำให้ทานเลยค่ะไม่แนะนำให้ทานเลยค่ะเพราะว่าถ้าเขียดหรืออะไรพวกนี้มันต้องทานทั้งกระดูกอะค่ะนอกจากว่าจะได้เกลือมาแล้วก็ฟอสฟอรัสก็มาแน่ค่ะเพราะว่าเราทานทั้งกระดูกทั้งข้อปลาซิวตัวเล็กตัวน้อยด้วยนะคะไม่เหลืออะไรเลยใช่ไหมคะเนี่ย3 อันนี้เอาออกหมดเลยพูดถึงในกรณีของคนจะทำแพทบ้างนะคะเผื่อจะมีข้อกินอย่างอื่นกินได้บ้างหมูแดดเดียวทำให้มีเค็มมันก็ทำไม่ได้อะไม่งั้นมันก็เหม็นก็ออกแนวค่ะเห็นพ้องนะคะไม่แนะนำนะคะเขียดแดดเดียวเนี่ยเขียดมียูริกสูงด้วยใช่ไหมคะพวกขาหลังที่เขาจะต้องกระโดดอะค่ะเพราะกลุ่มพวกนี้จะมียูริกค่อนข้างสูงจริงๆกินไปทั้งข้อทั้งกระดูกก็ได้แร่ธาตุเกือบทุกตัวเลยพี่อ๋อแคลเซียมสูงก็จริงแต่ฟอสฟอรัสก็มาด้วยโอเคค่ะข้ามเป็นคำถามคุณหมอบ้างนะคะไตรั่วค่ะพบเม็ดเลือดแดง2 บวกนะคะโปรตีน3 บวกค่ะรักษายังไงคะโอ้โหถามว่ารักษายังไงก็จะพยายามช่วยหาสาเหตุค่ะมีหลายสาเหตุที่ทำให้เกิดตรงนี้ได้ค่ะถ้าถามว่าจะรักษายังไงเราคงต้องพยายามหาต้นเหตุเนาะคือการที่มันมีการรั่วของเม็ดเลือดหรือของโปรตีนที่ออกมามันก็บ่งบอกแล้วว่าความสามารถของไตที่มันควรจะเป็นปกติมันไม่สามารถที่จะ
ทำงานได้ปกติอะค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยมีรายละเอียดมากมายนะคะว่ามันเป็นเหตุที่ทำให้เกิดความสามารถของไตที่เสียไปไม่ว่าจะด้วยเรื่องของการอักเสบหรือว่ามีการติดเชื้อหรือว่าด้วยโรคของท่านที่มีอยู่เดิมแล้วมันส่งผลให้เกิดเนี่ยค่ะถามว่าจะรักษายังไงคงมีหลายแนวทางค่ะถ้ายังไงมีปัญหาตรงนี้คงจะต้องเข้ามาปรึกษากันหรือว่ามาดูแลกันค่ะเพื่อจะหาทางช่วยกันหาต้นเหตุเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดการปัญหาต่อไปค่ะก็ขึ้นกับการรักษาขึ้นกับสาเหตุนะคะซึ่งสาเหตุของการที่มีเม็ดเลือดแดงกับโปรตีนรั่วอันนี้ก็จะมีรายละเอียดลึกลงไปอีกนะคะขออนุญาตท่านนี้นะคะท่านนี้ถามค่าไตต่ำหมออันนี้ขออนุญาตตอบให้เลยแล้วกันนะคะค่าไตต่ำแปลความว่าอย่างไรหมอจะตอบว่าในการพิมพ์อย่างเงี้ยค่ะอันนี้ใช้คำว่าความหมายตอบจริงๆว่าไม่ทราบนะคะสิ่งที่ท่านควรจะดูก็คือว่าหมายถึงว่าค่าอะไรนะคะค่า BUN ไหมหรือว่าค่าคิตานีนหรือเปล่าหรือว่าค่า GFR นะคะแล้วถึงค่อยเล่าให้ฟังอีกทีนึงว่าหมายความว่าอะไรนะคะเพราะว่าบางท่านก็แปลว่าคิตานีนแปลว่าค่าไตบางท่านก็แปลว่า GFR คือค่าไตนะคะซึ่งคิตานีนสูงกับ GFR สูงเนี่ยตรงกันข้ามกันนะคะดังนั้นถ้าเกิดท่านนี้ต้องการถามว่าค่าไตดีหรือแย่อย่างไรนะคะขออนุญาตต้องพิมพ์มาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ BUN คิตานีนหรือว่า GFR นะคะขออนุญาตไปต่อผมเป็นไตระยะ3นะคะต้องเตรียมตัวอย่างไรเพื่อไม่ต้องฟอกนะคะอายุ64ค่ะหนัก70นะคะถามจันทร์วงกมลค่ะเอาขอตอบในแง่ของเรื่องของการรักษาก่อนแล้วกันนะคะก็คือไตระดับ3ก็คือขึ้นอยู่กับว่า3เนี่ยยังมีมันมีความกว้างของมันเนาะสาเหตุค่ะมันหลักๆคือมาจากสาเหตุว่าสาเหตุมันที่มาเข้าสู่ไตระดับ3มาจากอะไรถ้ามีเหตุแก้เหตุได้มันก็สามารถที่จะชะลอต่อไปได้มากกว่าแต่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องของความเสื่อมจากอายุจากอะไรซึ่งมันมีโอกาสได้ความเสื่อมของร่างกายเราเนาะว่าสามารถที่จะนำพาให้เข้ามาสู่ไตระดับ3ตรงนี้ได้นะคะตรงนั้นก็คือสิ่งที่ต้องมาชะลอก็คงจะเป็นเรื่องที่ต้องมาปรึกษาน้องอิงกับน้องแพทละว่าเราจะดูแลตัวเองยังไงให้ไม่เพิ่มให้ไตระดับ3เนี่ยมันวิ่งไประดับ4ระดับ5อะไรเงี้ยค่ะก็น่าจะเป็นเรื่องของอาหารมากกว่าเนาะไม่ทราบน้องแพทน้องอิงว่ายังไงคือต่อจากคุณหมอเลยค่ะถ้าทราบสาเหตุแล้วว่ามาจากไหนคือโรคประจำตัวต่างๆที่เป็นกระบวนการเร่งให้ไตมันเสื่อมเราก็จะไปโฟกัสที่โรคประจำตัวนั้นๆของแต่ละคนถ้ามีปัญหาเบาหวานก็ต้องมาดูแล้วคุมเบาหวานยังไงกินอาหารยังไงให้คุมเบาหวานได้ใช่ไหมคะน้ำตาลส่วนเกินที่เราไม่อยากได้น้ำหวานน้ำเชื่อมน้ำตาลอะไรต่างๆขนมส่วนเกินที่เราไม่อยากได้กินแล้วทำให้คุมน้ำตาลไม่ได้อันนี้นักกำหนดอาหารก็จะดูไปเป็นเรื่องๆถ้ามาจากความดันก็ไปโฟกัสที่อาหารเค็มโซเดียมต่างๆดูที่สาเหตุว่ามาจากไหนสำหรับคนนี้ค่ะค่ะเตรียมตัวที่ดีที่สุดได้เป็นเตรียมความรู้และเตรียมใจในการดูแลตนเองใช่ค่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องความรู้ที่เราคุยกันนะคะว่าถ้าเรามีความรู้เราก็จะปราศจากความกลัวความกังวลและทำให้เราปฏิบัติตัวได้ถูกต้องข้อสำคัญก็คือหมั่นหาความรู้ว่าเราจะดูแลตัวเองได้อย่างไรค่ะเสริมพี่อ้อนิดนึงค่ะแหล่งความรู้ที่น่าเชื่อถือด้วยนะคะเพราะว่าเฟกนิวค่อนข้างเยอะค่ะแล้วเราได้ที่ว่าเราด้วยความกังวลนะคะกังวลว่าจะต้องล้างไตจะต้องฟอกไตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะหาข่าวหาสื่อแล้วเราก็จะเหมือนกับประมาณว่าคิดว่ามันต้องมีวิธีการที่มันแบบว่าช่วยให้เราดีขึ้นได้อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยอาจจะต้องใช้ตะแกรงกรองกระชอนล่อนอีกสักรอบนึงว่าไอ้สิ่งที่เราได้รับมาค่ะมันถูกจริงๆหรือเปล่ามันน่าเชื่อถือจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้ค่ะข้อมูลมันหาได้ง่ายค่ะแต่ข้อมูลที่มันถูกต้องกับข้อมูลที่มันผิดอะค่ะมันก็หน้าตาคล้ายๆกันเลยค่ะอันนี้อาจจะต้องกรองดีๆอีกรอบนึงด้วยนะคะแล้วหมออยากรู้อันนี้ค่ะอิงเนี่ยค่ะ 5.1 นี่อิงให้ทานผลไม้ได้ป่ะคะ 5.1 ทานผลไม้ได้ไหมไม่ก็คือผลไม้ถ้าจะไม่กินผักเขาบอกเขาทานผักเยอะใช่ไหมคะก็ผักโพแทสเซียมก็แหล่งโพแทสเซียมเหมือนกันค่ะผักโพแทสเซียมก็สูงเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโพแทสเซียม 5.1 เนี่ยก็แนะนำว่า1ก็คือ
ทานผักอะไรอยู่ก็ลองรีวิวดูก่อนค่ะว่าตอนช่วงนี้เราทานผักอะไรบ้างถ้าเราคิดว่าช่วงนี้เราทานผักอันเนี้ยเยอะแล้วโพแทสเซียมสูงขนาดเนี้ยก็ให้สันนิษฐานก่อนว่าอาจจะเป็นผักที่โพแทสเซียมสูงก็ลองลดการทานผักช่วงนั้นนะคะลงผักเยอะเป็นผักสดหรือเปล่าถ้าเป็นผักสดก็แนะนำเป็นผักลวกแทนดีกว่าค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าโพแทสเซียมอยู่ในทั้งผักและผลไม้ค่ะมีผักอะไรที่แนะนำบ่อยๆไหมคะว่าอันนี้แหละเป็นผักโพแทสเซียมต่ำหาได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะผักกาดขาวค่ะถั่วงอกค่ะกะหล่ำปีกะหล่ำปีก็ยังโอเคอยู่ค่ะแล้วก็ระวังพวกผักสีขาวที่แบบว่าหัวไชเท้าอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นผักหัวโพแทสเซียมก็สูงเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะก็ระวังอันนี้ไปแต่ส่วนมากจะบอกให้คนไข้ทานผักใบที่สุกแล้วเพื่อเป็นการเซฟที่สุดค่ะเพราะว่าหนึ่งก็คือผักหัวส่วนมากโพแทสเซียมจะค่อนข้างสูงและเนื้อมันค่อนข้างแน่นนะคะอาจจะต้องแบบว่าถ้าเลือกทานผักใบเพิ่มขึ้นแต่ว่าระวังผักพื้นบ้านค่ะที่เราทานยอดทานอะไรพวกนี้กันนะคะผักแหนมทั้งหลายแหล่อย่างเงี้ยค่ะเพราะเวลาเราทานดิบโพแทสเซียมก็อาจจะขึ้นได้เหมือนกันค่ะให้เสริมอะไรนะคะเปล่าค่ะคือปกติแล้วอาจจะไม่ได้ครอบคลุมกับผักทุกชนิดนะคะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วผักที่สีเข้มๆจัดๆมักจะมีโพแทสเซียมสูงถ้าจำไม่ได้หรือท่องไม่ได้ก็ให้หลีกเลี่ยงผักที่เป็นผักใบหรือพืชหัวที่สีเข้มๆสีจัดๆไว้ก่อนสำหรับช่วงนี้อย่างเช่นมะเขือเทศแครอทฟักทองหรืออะไรต่างๆที่มันมีสีอะค่ะโพแทสเซียมมักจะสูงในกลุ่มนี้ก็ไปเน้นกินสีขาวๆจืดๆแทนอย่างที่พี่อิงบอกผักกาดขาวเงี้ยบวกฟักแฟงแตงกวาต่างๆในผลไม้จริงๆก็หลักการใกล้เคียงกันเลยค่ะแต่อาจจะใช้ไม่ได้กับทุกชนิดแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วผลไม้ที่เนื้อสีเข้มๆเหลืองส้มแดงอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นโพแทสเซียมกลางค่อนไปทางสูงซะส่วนใหญ่เรามักจะให้คนไข้กินผลไม้ที่เนื้อออกขาวๆทุกคนก็จะแบบจำขึ้นใจเวลาว่าคลินิกเราแอปเปิลสาลี่ซึ่งน้ำตาลน้อยด้วยแล้วก็คุมโพแทสเซียมได้ด้วยแต่ขาวนิดนึงระวังนิดนึงค่ะเรื่องแก้วมังกรกับกล้วยเนี่ยค่ะเพราะว่าโพแทสเซียมมันน่าจะสูงแทนเพราะฉะนั้นจะบอกคนไข้ว่าถ้ามันเป็นขาวแต่ว่ามันขึ้นต้นด้วยตัวกอไก่อะค่ะให้เลี่ยงไปก่อนโพแทสเซียมมันก็จะสูงเหมือนกันจะได้จำเป็นแพทเทิร์นไปเพราะถ้าไม่งั้นอะมันก็เขาก็จะลืมเพราะว่ากล้วยโพแทสเซียมค่อนข้างสูงกอไก่นะคะคือหมอกอไก่โพแทสเซียมสูงแอบถามเพื่อให้คนไข้คนอื่นคนไข้บางคนที่เขาชอบถามว่าเขาไม่ต้มน้ำซุปด้วยกระดูกแล้วอะค่ะแต่ว่าเขาไปต้มน้ำซุปด้วยหัวไชเท้าแทนได้ไหมอันนี้ขอแอบถามแทนไม่จะกลัวโพแทสเซียมไหมใช่เรากลัวในมุมของโพแทสเซียมถ้าทานไชเท้าในปริมาณที่เยอะนะคะอันนี้มีตัวอย่างแล้วทำยังไงแล้วทำไงดีมีตัวอย่างจะต้องเปลี่ยนเป็นผักกาดขาวแทนก็ให้รสชาติของน้ำซุปที่มีรสชาติหวานจากผักได้เหมือนกันมีตัวอย่างในคลินิกของเราด้วยนะคะคนไข้ที่มีโพแทสเซียมสูงที่เป็นโพแทสเซียมสูงเรื้อรังเนี่ยก็คือเขาก็หาสาเหตุมานานเขาก็ปฏิเสธมาตลอดเลยไม่เคยกินผักไม่เคยกินอะไรแต่พอเราถามไปลึกๆก็คือต้มน้ำซุปด้วยหัวไชเท้าเป็นประจำใช่แล้วพอทีนี้พอเราเจอว่าปัญหาเขาเกิดจากการกินหัวไชเท้าต้มนะเราลองให้เขาคุมเรื่องนี้ปรากฏว่าโพแทสเซียมมันลดได้จริงๆก็แสดงว่าเราก็ต้องไปละดูเวลาที่เราคุยกับคนไข้ต้องถามแล้วว่ากินน้ำซุปไหมน้ำซุปต้มจากอะไรนะคะค่ะอันนี้เป็นจุดหนึ่งเลยเพราะว่าจะบอกว่าเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะคนไข้จะได้รับคำแนะนำว่าก็ไปกินผักที่มันไม่มีสีเขาก็เคยคิดว่าไอ้หัวไชเท้าเนี่ยมันไม่มีสีเขาก็เลยเอาไปต้มแทนกระดูกแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็กลายเป็นว่าโอเคมันไม่ได้ยูริกมันไม่ได้เกลือแต่มันได้โพแทสเซียมซึ่งก็อาจจะมีปัญหากับไตเหมือนกันมีบางคนไปเอาหัวหอมแทนถามว่าได้ไหมอันนี้ถามแทนนะเนี่ยคือจริงหัวหอมเนี่ยถ้าเทียบกับไชเท้าหัวหอมก็คือโพแทสเซียมน้อยกว่าเยอะนะเพราะฉะนั้นถ้าถามเนี่ยหมอก็จะแนะนำเหมือนกันค่ะว่าถ้าโพแทสเซียมสูงนิดหน่อยแต่ว่าคุณอยากได้น้ำซุปที่หวานจะแนะนำว่าให้ใช้หัวหอมต้มแทน
นะคะ เพราะว่ามันก็จะได้น้ำซุปในระดับหนึ่งแล้วโพแทสเซียมมันไม่ได้สูงมากค่ะความร้อนมันก็จะทำลายไปในระดับหนึ่งตรงนั้นก็จะได้น้ำซุปแทนน้ำซุปกระดูกไก่ได้น้ำซุปแทนน้ำซุปจากหัวไชเท้าอันนี้แลกเปลี่ยนเพราะว่าอันนี้เจอจริงในคลินิกบ่อยๆใช่เพราะเรามักจะเสริมกับคนไข้ท้ายๆว่าคือสีขาวจริงแต่ถ้าเป็นขาวที่เป็นพืชหัวใต้ดินที่เป็นตระกูลแบบแป้งหัวกลุ่มอย่างเช่นมันฝรั่งอะไรเงี้ยค่ะก็จะให้โพแทสเซียมที่สูงเช่นกันถึงเนื้อเขาจะไม่เข้มเนื่องจากพืชที่เป็นหัวใต้ดินนะคะเวลาเขาสะสมสารอาหารเนาะเขาจะสะสมในตัวเขาฉะนั้นถ้าเป็นพืชหัวที่อยู่ใต้ดินเนี่ยสีอะไรมักจะให้แร่ธาตุที่สูงแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คืออะไรที่เป็นช่อดอกข้างบนอย่างเช่นดอกกระหล่ำดอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่สีขาวๆโพแทสเซียมก็สูงเช่นกันโอเคค่ะเดี๋ยวหมอขออนุญาตเสริมหน่อยนะคะ เดี๋ยวไม่ใช่เคสไหนมาก็มาเจอว่าวันนี้โรคไตก็เลยห้ามผักกันหมดเลยนะคะอันนี้เรากำลังคุยกันในหัวข้อของเกลือแร่โพแทสเซียมสูงนะคะแล้วก็ทั้งนักกำหนดอาหารนะคะทั้งคุณหมอดวงกมลนะคะพี่อ้อด้วยนะคะกำลังให้ความรู้นะคะว่าถ้าเกิดว่าท่านค่ะไปเจาะเลือดมานะคะโพแทสเซียมสูงโพแทสเซียมค่อนสูงค่ะจะมีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะคะในมุมของอาหารแล้วก็มีเทคนิคต่างๆนะคะเพื่อช่วยลดเกลือแร่โพแทสเซียมค่ะอย่างไรก็ตามถ้าท่านเป็นไตระยะต้นนะคะหรือเป็นระยะท้ายก็ตามนะคะปรากฏว่าโพแทสเซียมของท่านค่ะไม่ได้สูงนะคะท่านไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องมาจำกัดอาหารกลุ่มผักผลไม้โพแทสเซียมนะคะสามารถทานสลับไปสลับมาได้นะคะก็วันนี้น่าจะสมควรแก่เวลาแล้วนะคะ1 ชั่วโมงแล้วค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังไลฟ์นะคะขอบคุณทีมงานนะคะขอบคุณอาจารย์ดวงกมลค่ะพี่อ้อนะคะอิงแล้วก็แพทค่ะแล้วก็ก่อนจากกันไปมีใครเสริมอะไรก่อนไปไหมคะงั้นก็จะบ๊ายบายแล้วไม่มีงั้นก็ปิดการประชุมเดี๋ยวไม่เดี๋ยวแล้วกัน ปิดการประชุมเลยโอเคเจอกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้านะคะเดี๋ยววันพุธนะคะหมอจะไปไลฟ์กับแพทอีกทีนึงท่านใดสนใจคุยกับแพทนะคะเดี๋ยวแพทสอนเรื่องของนมทางการแพทย์ค่ะเนาะสอนอ่านฉลากแล้วก็สอนเรื่องนมทางการแพทย์ท่านใดสนใจนะคะว่าแบบถามหลายท่านนะคะนมทางการแพทย์ค่ะกระป๋องนู้นกระป๋องนี้นะคะทานได้หรือเปล่าเดี๋ยวแพทจะเล่าให้ฟังวันพุธที่จะถึงนะคะดูจากฉลากแล้วเลือกแบบไหนให้เหมาะสมกับแต่ละตัวโรคและบุคคลโอเคลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ